ไม่ว่าวันนี้ต้องกราบขออภัยแขกท่านที่ไม่สามารถเอาแอลกอฮอล์ขึ้นโต๊ะได้เนื่องจากมีเขตของกฎหมายกำหนดหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจในตัวของแจ่มแล้วก็ลุ่งแล้วก็พี่น้องทุกท่านเจออุปสรรคมากมายครับแต่ผมต้องขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจลุงกับแจมขอบคุณทีมงานที่ไม่เคยทิ้งกันขอบคุณทีมงานคนสร้างฝันเรคคอร์ดเดินทางมาจากจังหวัดอุบลแล้วก็หลายๆจังหวัดขอบคุณทีมงานจากจังหวัดเมืองเลยเพชรบูรณ์ชัยภูมิสุรินทร์นะครับแล้วก็ไกลสุดก็คือเพชรบุรีที่มาให้กำลังใจในวันสำคัญของเราขอบคุณน้องๆวงดนตรีขอบคุณท่านอาจารย์ชศักดิ์ขอบคุณร้านดอกไม้ครูกิฟต์ที่สู้ฝนกับผมในวันนี้ขอบคุณพี่กุ้งอดิศักดิ์อินเตอร์กรุ๊ปที่สู้แม้ทั้งไฟล้มพังประมาณ4 ต้นขอบคุณพงศธรซาวที่ตู้เห็นนะครับล้มไม่มีท่าขอบคุณทีมงานไทเกอร์ซาวนะครับที่ช่วยกันขอบคุณน้องๆที่มาจากโคราชไม่เคยทิ้งกันและที่สำคัญครับงดงานตัวน้อยของผมที่ผมฟูมฟักอบรมแล้วก็สั่งสอนวันนี้เขาไม่ทิ้งผมเขาไม่ทิ้งให้ผมอยู่เดียวดายแม้กระทั่งเวทีที่ท่านเห็นข้างหลังมันล้มต่อหน้าผมแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่ติดอยู่ในเหล็กต้องเอาดึงออกน้องๆงดงานทั้งหมดเข้ามากอดแล้วให้กำลังใจว่าจะสู้และผมก็เห็นพลังที่มันยิ่งใหญ่และผมก็เชื่อว่าความดีที่ผมทำที่ผมศรัทธาที่ผมสร้างครูบาอาจารย์ทุกคนทุกท่านที่ผมเคารพนับถือขอบคุณคุณพ่อคุณแม่บารมีของท่านทั้งฝ่ายเจ้าสาวและก็ฝ่ายผมญาติพี่น้องทางโคราชที่มาให้กำลังใจในวันที่สำคัญในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งขอบคุณญาติมิตรทุกท่านที่มาร่วมในงานแล้วก็มาให้กำลังใจในวันที่สำคัญของเราวันนี้เขาทดสอบเรา2 คนแล้วว่าจะรักกันแค่ไหนเขาทดสอบเราเต็มที่และผมก็เชื่อว่าความรักที่เรารักด้วยความบริสุทธิ์มันสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้หลายอย่างผมไม่มีอะไรมากครับกราบขอบคุณทุกท่านครับครับนี่คือเสียงจากน้องรุ่งนะครับผู้ชายคนนี้ไม่เคยเสียน้ำตาให้กับอะไรง่ายๆครับผมอยู่กับรุ่งมาเกือบ20 ปีไม่เคยเห็นน้องพูดบนเวทีมาหลายเวทีนะครับแต่เป็นเวทีแรกที่น้องมีน้ำตาด้วยความรู้สึกที่ตื้นตันที่เห็นพวกเราทุกคนยังรักยังเป็นทีมงานยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นะครับก็คงจะรู้สึกไม่ต่างจากผมในวันนี้นะครับและอีกท่านหนึ่งผมอยากให้